น้องแอมเธอเป็นนักศึกษาปีสุดท้ายวิทยาลัยครูแห่งหนึ่งซึ่งจะต้องมีการไปเป็นครูฝึกสอนตามโรงเรียนต่างๆซึ่งเธอก็ได้เลือกไปเป็นครูฝึกสอนที่โรงเรียนต่างอำเภอแห่งหนึ่งที่อยู่ในจังหวัดระยองเธอได้ไปหาเช่าหอพักที่อยู่ใกล้ๆกับโรงเรียนที่เธอไปฝึกสอนด้วยความที่ฐานะทางบ้านไม่ค่อยดีหอพักที่อยู่ใกล้โรงเรียนราคาค่อนข้างแพงเธอจึงไปเช่าหอพักที่ราคาไม่แพงมากแต่อยู่ไกลจากโรงเรียนไปสักหน่อยซึ่งหอพักนี้ค่อนข้างเก่าคนเช่าค่อนข้างน้อยไม่มีลิฟต์และเป็นห้องพัดลมแต่ก็มีเตียงตู้โต๊ะเครื่องแป้งตู้เย็นเล็กๆกระติกน้ำร้อนและไมโครเวฟซึ่งแค่นี้ก็เพียงพอแล้วสำหรับเธอจึงตกลงเช่าหอพักแห่งนี้หอพักแห่งนี้มี4 ชั้นเธอได้ห้องที่อยู่ชั้น2ก็รู้สึกดีใจว่าไม่ต้องเดินขึ้นบันไดเหนื่อยเกินไปหลังจากตกลงเช่าเรียบร้อยแล้วเธอก็ได้กลับบ้านเพื่อที่จะไปขนข้าวของพวกเสื้อผ้าหนังสือต่างๆรวมทั้งอุปกรณ์การสอนและกลับมาที่หอพักอีกครั้งเมื่อเธอนำของขึ้นไปยังห้องเช่าเธอรู้สึกเอะใจนิดๆว่าทำไมชั้นนี้ดูเงียบๆเหมือนไม่มีคนพักเลยสักห้องแต่ด้วยความที่เหนื่อยจากการเดินทางเมื่อเข้าห้องของเธอก็ได้นำข้าวของไปเก็บไว้ตามจุดต่างๆเมื่อจัดของเสร็จเรียบร้อยรู้สึกร้อนก็เลยอาบน้ำอาบท่ากะว่าเสร็จแล้วจะไปซื้อข้าวมากินตอนเย็นแต่พอสบายตัวก็ทำให้ง่วงคิดในใจว่าขอนอนสักงีบก่อนละกันแล้วค่อยไปหาอะไรกินแล้วเธอก็หลับไปขณะที่นอนหลับเธอก็สะดุ้งสุดตัวเพราะได้ยินเสียงเหมือนคนทะเลาะกันอยู่ในห้องของเธอเมื่อมองไปที่ต้นเสียงมองเห็นผู้หญิงคนหนึ่งกำลังถูกผู้ชายทำร้ายเธอร้องไห้โหยหวนเสียงที่ร้องออกมาสุดสะพรึงชวนขนลุกดูเจ็บปวดปนน่าสงสารยิ่งนักน้องแอมรู้สึกเหมือนว่าชายหญิง2 คนจะไม่เห็นเธอหรืออย่างไรเพราะเขาทั้งสองไม่สนใจหรือตกใจที่มีเธออยู่ในห้องด้วยแต่เป็นตัวเธอเองที่เป็นฝ่ายตกใจเพราะเห็นฝ่ายชายหยิบมีดขึ้นมาจากโต๊ะที่วางอยู่ตรงไมโครเวฟซึ่งเธอก็แปลกใจว่าตรงนั้นมีมีดได้อย่างไรเพราะตอนเธอจัดของไม่เห็นมีดและเธอก็ไม่ได้นำเข้ามาด้วยเธอมองเห็นผู้หญิงยกมือไหว้ร้องขอชีวิตจากฝ่ายชายน้องแอมร้องตะโกนบอกฝ่ายชายว่าอย่าทำร้ายผู้หญิงแต่ฝ่ายชายก็ไม่สนใจเขาจ้วงแทงผู้หญิงต่อหน้าต่อตาเธอน้องแอมตกใจสุดขีดร้องลั่นห้องและคิดว่าจะวิ่งไปเปิดประตูแล้วร้องขอความช่วยเหลือจากคนข้างนอกแต่เธอไม่สามารถขยับตัวได้เลยเหมือนเป็นอัมพาตอยู่อย่างนั้นเมื่อเธอหันไปมองเพื่อดูว่าผู้หญิงคนนั้นจะเป็นอย่างไรเธอกลับมองเห็นชายหญิง2 คนอยู่ในสภาพปกติเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นแต่ใบหน้าขาวซีดดวงตาเย็นชามองจ้องมาที่เธอทั้ง2 คนแล้วค่อยๆเดินเข้ามาใกล้ตัวเธอน้องแอมเธอกลัวมากดวงตาเหลือกโพลงจู่ๆผู้หญิงสาวคนนั้นก็หัวเราะเสียงดังลั่นน้ำเสียงที่ออกมาแหลมเล็กฟังแล้วรู้สึกกรีดลึกบาดหัวใจและน่ากลัวอย่างมากเมื่อน้องแอมเห็นดังนั้นเธอก็ร้องออกมาอย่างสุดเสียงและสลบไปทันทีเมื่อเธอลืมตามาอีกครั้งเธอนอนอยู่ชั้นล่างของหอพักมีผู้คนมามุงมองดูเธอกันมากมาย
ป้าที่เป็นเจ้าของหอพักนั่งจับมือเธอเอาไว้ในมืออีกข้างมียาดมมาอังไว้ที่ปลายจมูกของเธอรีบลุกขึ้นมามองหาสิ่งน่ากลัวที่เกิดขึ้นป้าพูดด้วยเสียงอ่อนโยนว่าไหนลองเล่ามาสิลูกว่าเกิดอะไรขึ้นทำไมถึงร้องเสียงหลงดังลั่นจนเสียงลงมาถึงข้างล่างขนาดนั้นให้คนไปเรียกก็ไม่ตอบป้าก็เลยต้องถือวิสาสะนำกุญแจสำรองไปเปิดเห็นนอนสลบอยู่เลยช่วยกันจับลงมาไว้ข้างล่างกะว่าถ้าไม่ตื่นจะพาไปหาหมออนามัยแต่หนูตื่นมาพอดีเกิดอะไรขึ้นลูกน้องแอมจึงเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นทั้งหมดให้ป้าและคนในหอพักที่มามุงดูฟังเมื่อได้ฟังแล้วลุงหนอมแกก็พูดขึ้นว่านั่นไงนึกว่าทำบุญแล้วจะไม่มีอะไรแต่ก็มาเกิดขึ้นอีกจนได้และลุงหนอมคนเฝ้าหอพักก็เล่าให้ฟังว่าเมื่อปีที่แล้วมีชายหญิงคู่หนึ่งมาเช่าที่หอพักแห่งนี้ก็ห้องที่หนูเช่านี่แหละและเกิดทะเลาะกันและแทงกันตายฝ่ายชายหึงเมียหาว่าไปมีคนอื่นเมียบอกเท่าไหร่ก็ไม่เชื่อทะเลาะกันประจำจนวันที่เกิดเหตุฝ่ายชายเพิ่งกลับมาจากทำงานแกทำอาชีพขับรถส่งของต้องไปต่างจังหวัดประจำเมียก็ต้องอยู่ทางนี้คนเดียวพอมาถึงไม่เห็นเมียก็มาถามข้างล่างเห็นเมียกลับมาพอดีถามเมียไปไหนฝ่ายหญิงบอกไปหาเพื่อนและซื้อกับข้าวผัวไม่เชื่อหาว่าผู้หญิงไปมีคนอื่นทะเลาะกันใหญ่ตั้งแต่ข้างล่างจนฝ่ายหญิงหนีขึ้นไปข้างบนก็ตามไปทะเลาะกันต่อจนเกิดเรื่องแทงกันตายในที่สุดแต่ชาวบ้านเขารู้ว่าผู้หญิงเป็นคนดีไม่ได้ไปเที่ยวเตะที่ไหนหรอกแต่ผัวขี้หึงไปเองพอแทงเมียก็แทงตัวเองตายตามไปอีกคนหลังจากเกิดเรื่องนี้ขึ้นทางหอพักก็นิมนต์พระมาทำพิธีกันไปแล้วนะแต่คนที่เช่าชั้นนี้ก็ยังย้ายออกไปจนหมดไม่มีใครกล้าอยู่เพราะกลางคืนมักจะได้ยินเสียงคนทะเลาะกันดังออกมาจากห้องนี้ทั้งที่ไม่มีคนอยู่จนต่อมาก็ไม่มีใครกล้าพักย้ายตามออกไปกันจนหมดและไม่มีใครกล้ามาเช่าที่นี่อีกเลยต้องปล่อยล้างไปเกือบครึ่งปีได้มั้งก็เริ่มมีคนมาเช่าแต่ทางหอก็เลยให้ไปอยู่ชั้นอื่นก่อนก็ไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้นแล้วก็เลยคิดว่าเขาคงไปผุดไปเกิดกันแล้วมั้งพอดีหนูมาเช่าชั้นอื่นเต็มหมดเหลือชั้น2เห็นห้องนี้มันอยู่ติดบันไดไม่ต้องเดินไกลคิดว่าไม่มีอะไรเลยให้หนูมาพักต้องขอโทษด้วยนะที่ทำให้ต้องเจอเหตุการณ์น่ากลัวขึ้นจริงๆวันนี้เป็นวันที่ครบปีของการตายของทั้งสองคนนะพรุ่งนี้คงต้องนิมนต์พระมาสวดพิธีให้ทั้งคู่ไปสู่สุคติอีกครั้งเมื่อน้องแอมได้ฟังเรื่องจบก็รีบไปเก็บข้าวของย้ายออกตั้งแต่วันนั้นเลยไปอาศัยเพื่อนครูด้วยกันนอนก่อนเพราะมันดึกแล้วต่อมาก็ได้รู้มาว่าหลังจากเกิดเรื่องวันนั้นหอพักนี้ก็กลับมาล้างอีกครั้งเพราะไม่มีใครกล้าอยู่อีกแล้วย้ายออกกันจนหมดพอเป็นที่ร้างก็มีคนแอบเข้าไปมั่วสุมกันแล้วก็เจอดีจนต้องร้องเอะอะโวยวายวิ่งหนีอะไรกันออกมากลายเป็นที่โจษจันกันมากขึ้นไปอีกไม่มีใครกล้าเดินผ่านเจ้าของหอแกเลยตัดสินใจทุบตึกนี้ทิ้งไปเลยกลายเป็นที่รกร้างว่างเปล่าเรื่องต่างๆก็เลยเงียบไปไม่มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นอีกหลังจากนั้นจนถึงปัจจุบันและสำหรับเรื่องนี้ก็ต้องขอจบลงแต่เพียงเท่านี้หากชื่นชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์
กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขอขอบคุณที่รับชมและสวัสดีค่ะ